ที่สุดของโซจิในร่าง9ดาวแม็กซ์พรสวรรค์บวก2ปล่อยไว1วิที่สามารถกระทืบศัตรูไกลระดับ999จุดจะเก่งติดเมตาได้หรือไม่สวัสดีครับมาพบกับผมแมคโครชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมหลายเรนเจอร์นะครับมาครับในคราโบเดนแอคเคาท์แบบนี้เราได้ทำการรีวิวเรนเจอร์คู่เทพไปแล้วในร่างไฮเปอร์แม็กทั้ง2ตัวเองเนาะวันนี้ถึงคราวในร่างที่สุดของเขากันบ้างครับสำหรับเจ้าโซจิพระเอกของเราใส่ไว้พริบธาตุนางครับผมบอกได้เลยว่าจุดเด่นหลักของมันก็คือการที่สกิลบัฟเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ทีมอย่างมากไม่ว่าจะบัฟเพิ่มระยะโจมตีหรือบัฟเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกถึง 30% เลยนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าทั้ง2สกิลบัฟนี้เป็นประโยชน์กับเมตายืนไกลในปัจจุบันอย่างมากเลยนั่นเองขาดไปไม่ได้แม้แต่สกิลบัฟใดสกิลบัฟ1นั่นเองครับและมันมีทั้ง2บัฟอยู่ในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับผมส่วนสกิลที่2ครับที่เป็นสกิลดาเมจนี้ก็ไม่แพ้กันไม่น้อยหน้ากันเพราะว่ามันทำดาเมจสูงถึง45เท่าพร้อมกับมีดีบัฟลดหลบสกิลศัตรู 60% และทะลุอมตะครับและยังไม่พอมีปั่นป่วนใบ้ศัตรูอีก6วินาทีอีกด้วยนั่นเองแถมสกิลนี้ยังมีการลดคูลดาวน์ลงมาให้ครับจากปกติ9วิเหลืออยู่ที่7วินาทีประกอบกับสเตตัสดั้งเดิมเดี๋ยวที่ให้พลังโจมตีมาค่อนข้างที่จะสูงมากในร่าง9ดาวแม็กนะครับผมถึง5ล้านกันเลยยิ่งไปกว่านั้นครับผมระบบพรสวรรค์ที่ช่วยส่งเสริมให้ดาเมจหนักขึ้นไปอีก1ขั้นแบบการันตีติด 100% ก็คือพรสวรรค์หลักครับระหว่างการต่อสู้จะทำให้ดาเมจสกิลที่โจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะใบ้อยู่เนี่ยจะแรงมากขึ้นอีก 1,500% นั่นเองครับรวมกับของทั้งเดิมอีก 4,500% กลายเป็น 6,000% หรือ60เท่านั่นเองโดยหลายคนเกิดความสงสัยขึ้นมานะครับว่าสถานะใบ้ที่ติดหัวศัตรูเนี่ยจำเป็นต้องมาจากเจ้าโซจิตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือว่าจากตัวมันเองตอนแรกที่ทำดาเมจใส่ศัตรูแล้วก็ติดใบบนหัวก่อนแล้วค่อยมานับพรสวรรค์หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ขอบอกไว้นะที่นี่เลยว่าไม่จำเป็นครับสามารถไปพึ่งเรนเจอร์ตัวอื่นที่มีสกิลใบศัตรูหรือแม้กระทั่งความสามารถบังคับป่วนใบศัตรูที่มาจากความสามารถนี้ก็อาจจะรวมในเงื่อนไขของพรสวรรค์หลักเจ้าโซจิด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองคือถือว่าเป็นเรนเจอร์ดาเมจน้ำตัวใหม่ที่ค่อนข้างหนักมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและแค่นั้นยังไม่พอเนาะตัวมันเองเนี่ยยังมีความสามารถในการเรียกเพื่อนครับโคนิ่งพักพวก plus นั่นเองนะครับโอกาสติดใน PVP สูงถึง 50% นะครับผมมันสามารถเรียกอาเนียที่ออกมาปั่นป่วนศัตรูได้เพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งมูลกับปะออกมาตีคริได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและยังไม่พอตัวมันยังมีความสามารถกระดาวให้เลือกเป็นการหยุดเวลา5วิที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันอีกด้วยครับและยังไม่พอนะครับตัวมันเนี่ยยังยืนอยู่ในระยะถึงเกือบ400จุดเหมาะสมกับเมตาในปัจจุบันอย่างมากครับไม่ต้องพึ่งพาใครๆในทีมมันก็สามารถเล่นได้ด้วยตัวมันเองนะครับผมเพียงแต่ตัวเกมเนี่ยก็คงไม่สร้างเรนเจอร์ตัวไหนเพอร์เฟกต์ทั้งหมดแล้วครับผมมันจะต้องมีข้อเสียเกิดขึ้นแน่นอนตัวนี้หลักๆเลยก็คืออัตราการใช้สกิลครับตัวเกมให้มาเพียงแค่ 30% เท่านั้นโน้ตทำให้การออกสกิลของมันเนี่ยเน้นไปที่สกิล1ที่เป็นสกิลบัฟซะมากกว่านั่นเองนะผมเป็นสกิลหลักในตัวมันนะครับทำให้สกิลที่2สกิลดาเมจเนี่ยไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่หลายคนเจอปัญหานี้อยู่นะครับผมค่อนข้างตีปกติบ่อยมากๆนะครับผมออกสกิลน้อยมากทำให้ศักยภาพมันเนี่ยไม่ค่อยเห็นได้เต็มที่สักเท่าไหร่ก็เลยดูเหมือนว่ามันค่อนข้างอ่อนนั่นเองนะครับโดยเราสามารถแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มอัตราการใช้สกิลให้มันออกสกิลได้ถี่มากยิ่งขึ้นครับวิธีที่1ก็คือการที่เราใส่อัตราการใช้สกิลเข้าไปเลยโดยตรงจากค่าเกียร์นั่นเองนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะสำหรับลีกสูงเท่าไหร่นะเพราะมันจะไปเบียดบังค่าเกียร์อื่นที่ควรจะต้องใส่มากกว่านั่นเองนะครับวิธีการแก้สำหรับลีกตำนานก็คือเรามีตังค์ใช่ไหมครับผมก็ปลดพรสวรรค์ขั้นที่2มันเลยละกันนะครับผมเพิ่มอีก 20% สำหรับอัตราการใช้สกิลนั่นเองเนาะทำให้ค่าเซตัสเนี่ยนะจากดั้งเดิม 30% กลายเป็น 50% ใช่ไหมครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอครับผมเราก็ต้องตีบวกศักยภาพเพิ่มเข้าไปอีกสำหรับหินสีม่วงที่เพิ่มอัตราการใช้สกิลสูงถึง 25% นะครับทำให้เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะได้เซตัสอัตราการใช้สกิลสูงถึง 75% โดยที่ไม่ต้องใส่ค่าเกียร์ใดเพิ่มเติมเลยนั่นเองนะครับผมถือว่าสูงมากพอที่จะทำให้มันออกสกิลได้แบบรัวๆแล้วนั่นเองครับผมแก้ไขปัญหาข้อเสียหลักในตัวเจ้าโซจิได้นั่นเองนะครับผมผลที่ตามมาคือเราสามารถใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ได้นั่นเองครับแท้มังกรครามปีใหม่ครับพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดย
ยแน่นอนออปชั่นสีเลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับยุคตะโรงเรียนมิเดนครับหลบสกิลลดแร่แล้วก็อัตราต้านโจมตีด้วยทักษะนั่นเองโน้นแล้วก็ออปชั่นสีเลือกอัปเกรดธาตุนะครับและปิดท้ายด้วยที่คาดหัวแดงครบรอบ12 ปีครับผมหลบสกิลลดแร่เจาะทักษะออปชั่นสีเลือกลดแร่นั่นเองนะครับผมทำให้เซตัสณตอนนี้นะครับมีหลบสกิล100ครับผมและต้านสกิล 20% จากเซตัสดั้งเดิมเท่านั้นเองแล้วก็ลดคูลดาวน์2 จุดครับลดแร่3 จุดและรวมกระทั่งบัฟประจำเดือนด้วยถ้าแล้วไม่รอช้าครับไปเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่ากับด่านเจ้าประจำ396มาตีกับบอลนกนิดนึงนะครับว่าสกิลมันเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับสกิลบัฟที่1ครับมันจะติดหัวค่อนข้างที่จะช้าหน่อยแต่ว่าบัฟหน้าป้อมทุกตัวนั่นเองก็ทำให้การันตีว่าได้ใช้อย่างแน่นอนครับส่วนสกิลดาเมจที่2นะผมพอเข้าตำแหน่งปุ๊บได้ออกสกิลเลยแบบนี้ตุ้มเดียวหายทั้งแผงนะผมแล้วก็ความกว้างสกิลไกลมากๆนั่นเองนะครับลำดับต่อมาเทสที่ด่าน408กันบ้างครับเรื่องความแม่นยำสกิลในตัวมันแล้วก็การข้ามกลุ่มหลังนั่นเองนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าปล่อยออกมาก่อนเลยครับผมไหนดูซิร่าง9 ดาวจะแม่นขึ้นกว่าร่างไฮเปอร์แม็กนะครับผมแล้วยังไงตุ้มเดียวโอ้โหหายกแผงยันหน้าบ้านเลยสกิลเองโคตรไกลนะครับผมบอกได้เลยว่าจากที่มันเขียน400 จุดแล้วเพิ่มไปอีกเป็น520 จุดจากสกิลบัฟเนี่ยผมว่ามันยังไม่ไกลสุดจอได้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยผมบอกได้เลยว่ามีไกลเกินกว่านั้นครับเหมือนกับยิง999 จุดฉะนั้นเพื่อความชัดเจนครับเรามาเทสการข้ามกลุ่มหลังแบบชัดๆอีก1 ครั้งละกันนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวมันมีการตีไกลเกิดขึ้นนะผมแต่ไม่ได้เรียกว่าข้ามกลุ่มหลังเนาะเพราะว่าตัวหน้ายังขึ้นว่าพลาดอยู่แต่ศัตรูต้องเดินมาจูบหน้ามันแบบนี้นี่ครับตัวหน้ายังโดนแล้วก็กว้างไปถึงเกือบหน้าป้อมศัตรูกันเลยทีเดียวแบบนี้นั่นเองครับผมและสุดท้ายผมมาเทสความแรงของไดเมจที่ด่าน444กับบอสท้องแหลมนิดนึงว่าเปรี้ยงเดียวจอดเลยหรือเปล่านะครับผมในร่าง9 ดาวแม็กใส่เกียร์จัดเต็มนะกดอมตะช่วยมันนิดนึงนะครับผมปล่อยเจอ2ออกมารอมันออกสกิลนิดนึงนะผมกระทืบไปตุ้มหายหมดแผงครับผมแม้กระทั่งบอสก็บายบายด้วยครับผมแสดงว่าเปรี้ยงเดียวจอดครับผมแรงจริงๆดังนั้นขอจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับเริ่มกันที่คู่แรกครับผมเจอกับเจ้าชีอองกันก่อนในร่าง9 ดาวแม็กซ์นะครับผมใส่เกียร์โดนแน่นอนให้เรียบร้อยเนาะมีอัปเกรดท่าแล้วก็มีเจาะทักษะและเช่นเคยครับเราเอาอนุบิสมารับจรวดกันด้วยนั่นเองนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วน่าจะไม่รอดครับเพราะเป็นสายไหวพริบเนาะค่อนข้างเปราะบางต้องมีตัวชนข้างหน้านิดนึงเวลาเล่นกันเป็นทีมมันนะครับแล้วยังไงดีโอ้โหมาถึงออกสกิลกันรัวๆไม่มีปัญหาเรื่องไม่ออกสกิลอีกต่อไปแล้วนั่นเองผมเราแก้ไขเรียบร้อยเห็นกันชัดเจนแล้วก็ชีอองไม่ได้เล่นเลยครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนี่ขนาดเราไม่ได้ปล่อยตัวเพิ่มเลยเนี่ยแล้วก็เรื่องหลบสกิลครับยังมีค่าแฝงชัดเจนเหมือนกับร่างไฮเปอร์แม็กนะครับเพราะว่ามันขึ้นว่าพลาดกันแบบรัวๆเลยนั่นเองต่อมาคู่ที่2ครับจะมาเจอกับจินซีกันหน่อยครับไหวพริบธาตุไฟเช่นเคยเนาะมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุและมีเจาะทักษะมาครับศึกชี้ชะตาครับไหนดูซิว่าโซจิเนี่ยจะล้มบัลลังก์ราชาจินซีได้หรือเปล่าครับผมสำหรับดาเมจท่าน้ำตัวใหม่ล่าสุดนะไหนมาดูกันซิจินซีต่อยมาหลบได้หมดเลยครับและโซจิสวนกับปลายหายยกแผนอยู่เหมือนกันเอาเรื่องครับผมสมกับที่ชนะทางคาดอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าตัวของจินซีก็ไม่น้อยหน้าเพราะมันต่อยหมัดเดียวตายหมดเหมือนกันครับผมเอาเรื่องครับสมกับ999 จุดนะครับผมและเวลา1-1เนี่ยจินซีค่อนข้างได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวของจินซีมีออกปฏิบัติการรอบสังหารครับสามารถฆ่าโซจิตั้งแต่ออกจากหน้าป้อมเลยนั่นเองนะครับผมยังไงดีค่อนข้างสูสีมากครับผมยังไงซิตอนนี้ใครจะได้รับชัยชนะกันไปครับผมเรากดออโต้และให้มันตีกันแบบรัวๆเลยละกันครับและดูผลลัพธ์สุดท้ายกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมยังไงซิโอ้โหอนุบิสวิ่งไปให้จินซีเห็นก่อนนะครับแล้วก็ต่อย999 จุดสวนกลับมาอยู่นะโอ้โหโซจิก็โดนพรีชีพไปด้วยครับแม่ไม่ต้องเล่นเลยทีเดียวนะผมกดอมตะช่วยมันนิดนึงนะครับยังไงดีโซจิโอ้โหไม่ไหวครับผมพรีชีพทะลุอมตะมาด้วยครับและยังไงดีจำนวนตัวที่ปล่อยออกมาเหมือนจะยังสู้ทางด้านของรอบสังหารไม่ไหวนะครับผมโดนสวนกลับรัวๆอยู่เหมือนกันนะแล้วโซจิจะได้ออกสกิลบ้างหรือเปล่าจินซีนี่แทบจะไม่เหลือแล้วเหมือนกันครับแต่ฝั่งเราก็ไม่เหลือเหมือนกันนะผมสูสีมากนะแล้วยังไงได้ชิดหน้าป้อมแล้วแต่ว่ายังปิดไม่ลงนะครับผมยังโดนพรีชีกันแบบรัวๆอยู่ครับสำหรับโซจิ
นะยังไงดีออกสกิลไปแล้วครับผมสวนกลับไปก็ตายทีเล็กทีน้อยแต่ว่าตัวมันก็ปล่อยออกมาเรื่อยๆไงแต่ป้อมเริ่มสะกิดแล้วครับผมและสุดท้ายคว้าชัยชนะมาได้ครับสำหรับเจ้าโซจิลำดับต่อมาครับมาเจอกับไหวพริบธาตุไม้กันบ้างรอบนี้เราแพ้ทางธาตุรูเดียแบบเต็มประตูนั่นเองเนาะใส่ทั้งโดได้นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุและใส่เจาะทักษะวัยวิทย์รับจรวดเช่นเคยนะครับตามมาด้วยโซจิเลยทันทีนะครับผมแล้วยังไงดีนะรูเดียยิงสวัสดมาโบะลงไปยังไม่โดนครับผมมาไม่ถึงแต่ถ้าถึงโดนแล้วก็ตายไปเลยนั่นเองครับผมแล้วยังไงดีโซจิเอ๋ยเมื่อวานเห็นมีคนบอกว่าร่างไฮเปอร์แม็กก็เอารูเดียลงได้แล้วนั่นเองเนาะผมไปดูย้อนหลังก็จริงครับผมฉะนั้นแล้วร่าง9ดาวแม็กก็เอารูเดียลงได้ในดอกเดียวเหมือนกันนั่นเองครับผมแต่บางตัวนี่ยังติดไฟเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีฟื้นพลังกลับมานั่นเองนะผมทำให้ดีบัฟยังติดกู้ถัดมาจับมาเจอกับไหวพริบท่าน้ำที่เป็นรุ่นพี่กันหน่อยดีกว่าครับใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัพเกรดท่าแต่ไม่ได้ใส่เจาะทักษะไหนดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเป็นไปตามคาดนี่ยังไงโซจิน่าจะชนะขาดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็รับดาเมจเจ้าคังอุระได้แบบสบายๆ1ครั้งเลยนั่นเองเนาะที่เหลือก็อาศัยหลบกันเป็นหลักก็น่าจะยืนรอดกันแบบสบายๆนั่นเองและนี้ยิ่งใส่เกียร์เต็ม9ดาวแม็กนี่สงสัยคังอุระไม่มีโอกาสได้สู้แม้แต่นิดเดียวแน่นอนครับผมและยังไงเอาหมาชนก็ติดอนุวิทย์ด้วยนะครับผมเพราะว่าระยะสกิลมันไม่ถึงนั่นเองนะและยังไงดีโซจิเล่นอยู่ไฟเดียวครับชนะแบบสบายๆจากนั้นตามมาด้วยดาเมจท่าแสงเพียงตัวเดียวในเกมที่ยังคงมีการใช้งานกันอยู่อย่างบาวร็อกนั่นเองนะครับใส่ทั้งโดยให้นอนเพิ่ม N% ดาเมจแล้วก็อัปเกรดท่าแต่ไม่มีเจาะทักษะขอแก้มือร่างไฮเปอร์กันหน่อยครับเมื่อวานให้โดนบาวร็อกเล่นซะอ่วมอยู่เหมือนกันนะครับผมรอบนี้ดูซิเป็น9ดาวแม็กแล้วจะเป็นยังไงลงดาเมจตุ้มหนึ่งตายเหมือนเดิมนะผมยังคงเปราะบางอยู่ครับเพราะว่าตัวมันต้องเน้นหลบกันเป็นหลักอยู่แล้วโนสายพิบก็เปราะบางเป็นเรื่องปกติแล้วยังไงลงดาเมจสวนกลับไปบาวร็อกหายหมดเหมือนกันครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะขณะตีปกติก็ทำบาวร็อกล่วงได้เหมือนกันครับผมบอกได้เลยว่าแก้แค้นส่วนของเมื่อวานได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนครับผมทรงนี้วิ่งมากันต่อเนื่องสิโซจิหายไปไหนหมดติดอะไรเอ่ยบัฟหน้าป้อมหรือเปล่าและบาวร็อกยังองออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนโซจิจะไม่ไหวอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าพอได้สวนก็หายยกฝูงอยู่เหมือนกันโอเคได้โตคืนกลับไปครับแม้เมื่อกี้เราจะตายยกแผงอยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้โหสุดท้ายพลิกกลับมาได้อยู่ครับผมค่อยสมกับเป็นโซจิที่เราคาดหวังกันหน่อยจากนั้นตามมาด้วยเรนเจอร์ไหวพริบมืดกันบ้างอย่างเจ้าบอสมืดนอกกฎหมายครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งเจาะทักษะไหนดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อวานนี้ยังพอมีทรงได้เล่นนะเพราะว่าหลบค่อนข้างที่จะเก่งเนอะวันนี้จะได้สวนกลับไปเลยหรือเปล่าเอ่ยโซจิเอ่ยนี่ครับขึ้นพาดรัวๆเป็นไงโอ้ของแท้ครับผมแล้วสวนกลับไปบอสมืดหายยกแผงครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเปราะบางเหมือนกันอยู่แล้วนั่นเองนะแล้วยังไงดีโซจิเหมือนจะได้วิ่งมาอัดหน้าบ้านครับแล้วบอสมืดแทบจะไม่ได้เล่นเลยหรือเปล่าเอ่ยนะโอเคโอ้เหมือนจะชนะบอสมืดได้แบบสบายๆอีก1ตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยลำดับถัดมาจับมาเจอกับสายทั้งไวธาตุไฟอย่างเจ้า Power กันบ้างครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะไหนดูซิว่าเจอกับ Power ว่องไวกันบ้างจะเป็นอย่างไรเวลา1 ต่อ 1นะครับผมมาแล้วเจ้าโซจิโดดใส่โอ้โหโดนจรวดขัดก่อนไม่เป็นไรครับยกที่2มีอยู่เปี้ยงเดียวจอดเหมือนกันนะแล้วยังไงครับ Power จะมีโอกาสได้สวนคืนบ้างหรือเปล่าทุบค้อนโชว์พี่หน่อยทุบไป1ทีโอเคเปี้ยงเดียวจอดเหมือนกันครับผมสำหรับตัวที่หลบไม่ได้นั่นเองนะโอเคอยู่นะมีทรงสูสีเหมือนกันครับผมเหมือนกับเจอจินซีเมื่อสักครู่นี้นะโอ้โหแต่ว่าหลบค่อนข้างเก่งจริงๆครับโคราโบรอบนี้โอ้โหทีเดียวหายหมดแผงเลยเหรออุ้ยของเท่เกินไปโซจิเอ้ยโอ้โหพอเราใส่สูตรให้มันนี่มันเจ๋งจริงๆครับผมคาดหวังพึ่งพาได้เลยต่อมาจับมาเจอกับสายพลังกันบ้างดีกว่าเริ่มมาจากสกตะกินโทคิครับธาตุไฟที่เราชนะทางกันนั่นเองครับใส่ทั้งโดแน่นอนโนแล้วก็ใส่หลบ100ต้าน100เมื่อวานร่างไฮเปอร์แม็กก็ทำไว้ดีแล้วนะผมแต่ถ้าเป็นร่าง9ดาวแม็กนี่สงสัยกินโทคิทีเดียวจอดเลยหรือเปล่านั่นเองครับผมออกสกิลกระทืบไปทีเดียวบินหมดเลยครับผมนะไม่ต้องมีติดรูปไฟอะไรทั้งนั้นบัฟอมตะบัฟเกาะเลือดอะไรก็ไม่ได้ช่วยผมทะลุเอฟวีติงดอกเดียวบินหมดเลยครับผมกินโทคิไม่ต้องเล่นครับและถัดมาเป็นท่าน้ำสายพลังเจ้าอักควากันบ้างเนาะคราวนี้เสมอทางท่านเนี่ยผลลัพธ์ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันเนาะใส่โดยแน่นอนครับใส่หลบ100ต้าน100เมื่อวานร่างไฮเปอร์แม็กโซจิก็ทำไม่กี่ทีก็อักควาบินอยู่เหมือนกันนั่นเองนะแต่ทันนี้เป็น9ดาวแม็กไงมันต้องมีความแตกต่างเกิดขึ้นแล้วล่ะยังไงดีโอเครอบแรกยังไม่ตายครับติดไฟอยู่
นะและรอบที่2มาไม่มีตายยังไม่โดนนะครับผมโอ้โหยังไม่ตายเกิดขึ้นนะเหมือนอความมันจะหลบเก่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับฝ่ายศัตรูและยังไงจังหวะนี้ลง 2-3 รอบโอเคมีการตายเห็นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับผมประมาณ2ทีนะครับ1ทียังไม่ตาย2ทีมีบินให้เห็นแล้วนั่นเองโอ้โหรุนแรงชัดเจนมากเมื่อวานนี้ประมาณสัก3-4 ทีและสุดท้ายมาปิดท้ายที่สายพลังธาตุไม้บ้างครับคราวนี้เราแพ้ทางแบบเต็มประตูเลยเนาะใส่ทั้งโดนแน่นอนครับแล้วก็หลบ100ต้าน100พลังชีวิต3จุดตอนในร่างไฮเปอร์แม็กเจ้ายอนี่ทำไว้แสบมากครับโซจิแทบไม่ได้เล่นเลยนะผมครอบนี้เป็นร่าง9ดาวเนี่ยตัวของโซจิจะได้สวนคืนบ้างหรือเปล่าครับผมเริ่มมีการติดไฟบนหัวเจ้ายอแต่ยังไม่สะดุ้งสะเทือนนะครับผมยังไม่มีอาการตายเกิดขึ้นแม้แต่ตัวเดียวนะหรือว่ามันติดเครื่องสุดท้ายไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าสัญลักษณ์มันซ้อนทับกันได้นะครับผมต้องสังเกตกันดีๆนิดนึงแต่ว่าเจ้ายอนี่ขึ้นพาดรัวๆเหมือนกันครับโอ้โหหลบเก่งจัดนะสมกับที่ชนะทางท่าเราจริงๆและยังไม่มีอาการตายเห็นเกิดขึ้นเลยนั่นเองนะครับผมนี่แหละจะเป็นปัญหาที่ว่าเฮ้ยโซจิมันจะทับเจ้าจินซีได้หรือเปล่าคิดว่าคำตอบน่าจะเห็นกันชัดเจนว่าควรจะต้องใช้คู่กันนั่นเองนะผมไม่น่าจะทับทางจินซีแบบ 100% เพราะว่าตัวของโซจิมันเอาเจ้ายอยังไม่ลงแบบง่ายๆนั่นเองนะครับผมดูสิยืนกันหน้าสลอนเลยเรายังไม่เห็นอาการตายเกิดขึ้นหรือเฮือกสุดท้ายเลยด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่ายังไงก็ติดเมตาครับแต่ใช้คู่จินซีไม่ได้ทับทางนั่นเองครับดูจากสภาพนี้แล้วนั่นเองเนาะโอเคลองเพิ่มระยะพื้นที่ให้ตัวของโซจิได้เล่นไกลขึ้นนิดนึงสิโอ้โหไม่ได้ไกลขึ้นเลยนะผมนิดหน่อยเองนะแล้วยังไงดีโอ้โหโดนยอผลักกลับมาอยู่ดีครับผมโอกาสได้เล่นยากเหมือนเคยนะครับผมโอ้โหสุดท้ายยังไม่เห็นยอแตกเลยแม้แต่ตัวเดียวครับโดนสวนกลับมาตายซะหมดเปล่าๆและคราวนี้มาลอง PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าในลีกระดับมาสเตอร์1นั่นเองเนาะดูรีเพย์เมื่อเจอกับทีมจากไต้หวันนะครับผมจากกิล REG ครับตึงอย่างแน่นอนดูเสโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะครับไหนดูซิโซจิในทีมตั้งรับจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับผมศัตรูปล่อยมาโดนไฟไปแล้วติดหัวตายไปเลยครับสำหรับจินซีเมื่อสักครู่นี้แล้วก็อีกหลายๆตัวหายไปประมาณครึ่งทีมจากที่ปล่อยออกมาชุดแรกนั่นเองครับไฟยังคงติดแบบต่อเนื่องครับผมพอแก้เรื่องอัตราใช้สกิลแล้วออกสกิลได้แบบรัวๆก็เป็นที่พึ่งพิงของทีมได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองครับผมสำหรับเจ้าโซจิครับผมดูเดไฟติดกันแบบรัวๆเลยนะครับขนาดมันยืนค่อนข้างไกลก็โดนศัตรูทุกตัวที่อยู่หน้าป้อมเลยนั่นเองครับผมและต้องกดพายุพัดออกเลยทีเดียวครับไม่ไหวครับผมนะแล้วยังไงดีครับผมโซจิยืนอยู่หน้าบ้านครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ดันออกมาเนาะแล้วยังไงต่อดีจังหวะนี้ศัตรูก็เริ่มโดนกลับมายัดอีก1ครั้งครับผมเพราะว่าวิ่งมากินพื้นที่ไม่ทันต้องกดอมตะกันเลยทีเดียวและยังมีโอกาสได้สวนกลับไปแต่จะดันออกได้หรือเปล่าโซจิยังคงทำดาเมจมาจากหน้าบ้านนะครับผมโอ้โหยันหน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามกันเลยทีเดียวเรอัสกิลกว้างไกลจริงๆครับผมแม้บางตัวจะไม่ตายก็ตามแต่สุดท้ายภาพรวมของทีมก็ดูดีขึ้นมากครับผมแล้วก็ปิดเกมไปได้อย่างสวยงามครับถัดมาลองมาเล่นเกมบุกบ้างดีกว่าและเจอโซจิคู่จินซี9ดาวแม็กซ์ด้วยโอ้โหปั้นไวกันสุดๆเอามาลองดูละกันนะครับผมสักเล็กสักน้อยว่าโซจิใช้งานเกมบุกเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมาลองดูกันโอ้ศัตรูวิ่งประชิดเร็วแบบนี้ออโต้บอทน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับผมและยังไงต่อดีโอ้โหมาถึงจินซีมันต่อยยับเลยนะครับเอาเรื่องอยู่แต่ว่าโซจิก็ยังยืนรอดปลอดภัยตามปกติมันขอพายุออกไปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะโดนอัดบ้านแตกเอานะโอเคครับผมพอมีพื้นที่ให้ได้ยืนอยู่บ้างนั่นเองโน้นแล้วก็ไม่ต้องแช่ละมั้งโอ้โหเมื่อกี้นี้ดาเมจจากตัวของโซจิครับผมจินซีหายยกแผงเลยใช่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆนะพื้นดินแตกเพราะว่ากระทืบลงพื้นนะครับโอ้โหแรงจริงๆนะถือว่าพึ่งพาดาเมจได้อย่างแท้ทรูนะครับผมไม่ต้องข้อคอรหาใดทั้งสิ้นแล้วว่ามันอ่อนนะครับมันมีความเก่งกาจอยู่หากคุณใส่สุดให้มันนั่นเองนะไม่ได้แย่เลยครับสำหรับการใช้งานแต่ฝั่งตรงข้ามมันก็มีมันก็เตะใส่ฝั่งเราเหมือนกันครับผมสำหรับโซจินะก็ต่างคนต่างยืนไม่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วยังไงดีเหมือนเราจะมีโอกาสได้สวนถึงหน้าบ้านครับผมลำนำคลิกกับปะอะไรช่วยกันก็ได้เปรียบกลับมาแล้วก็น่าจะคว้าชัยชนะตานี้ได้อย่างไม่ยากเย็นมากมายนักนั่นเองครับอีกสัก1ตาละกันนะครับผมโอ้โหเจอทีมตึงโคตรอภิมหาหยุด5วิแต่ว่าทำอะไรโซจิเราไม่ได้เพราะว่า9ดาวมีการหยุดเวลา5วินั่นเองมาลองดูกันดีกว่าครับผมว่าทีมระดับบ้านดั้งเดิมเนี่ยจะสามารถเอาชนะเราได้หรือเปล่าหรือเราจะชนะแบบขาดลอยนะครับผมมา
ศัตรูวิ่งมาใกล้แบบนี้กดออโต้ได้ยังโอเคกดได้แล้วนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าว่าไฟของโซจิจะไปติดหัวชาวบ้านฝ่ายตรงข้ามได้บ้างหรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยมันยกลอยแม่นอยู่เหมือนกันว่ะเจ้ารอนนะครับโอเคพายุกันไปเลยนะจังหวะนี้โอ้หยุด5วิเริ่มมาแล้วครับผมเอาเรื่องนะไม่น่าไปท้ามาเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วยังไงดีโซจิเอ๋ยไม่ได้เล่นหรือเปล่าเหมือนจะโดนป่วนค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะจากเจ้าโสมนี่แหละนะถึงแม้มันจะออกสกิลไวก็ตามแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่แค่โสมที่จะสามารถขัดเราได้มันก็มีอีกหลายตัวที่ขัดเราได้เหมือนกันนะครับจากสกิลด้วยนะแล้วยังไงดีโอเคครับผมเริ่มได้สวนกลับมาครับแต่ว่ารูปไฟเหมือนผมยังไม่ค่อยเห็นเลยหรือเปล่าเอ่ยนะหรือว่ามันทีเดียวตายอ๋อโอเคมันมีทีเดียวตายด้วยครับบางตัวไม่ตายก็ยืนรอดแต่ว่าค่อนข้างน้อยเราเลยไม่เห็นว่ามันตีดาเมจเข้านั่นเองเนาะโซจิดาเมจมันค่อนข้างหนักด้วยนะครับเวลาติดใบศัตรูอยู่นะโอ้โหแบบนี้นี่พรสวรรค์อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะเพราะว่ามันหนักตั้งแต่ไม่ต้องติดพรสวรรค์แล้วนั่นเองเนาะยิ่งมีพรสวรรค์ก็ยิ่งการันตีว่าดอถัดไปตายแน่นอนนั่นเองนะครับโอ้แบบนี้พึ่งพาได้แน่นอนครับผมโซจิติดเมตา 100% ครับผมและสุดท้ายครับตานี้ก็น่าจะคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับอีก1ตาไปบทสรุปการใช้งานเจ้าโซจิในร่างที่สุดของเขานะครับต้องยอมรับกันตามตรงเลยว่าจุดเด่นทางด้านของสกิลวับนี่ก็เป็นประโยชน์แก่ทีมในเมตายืนไกลในปัจจุบันอย่างมากเลยนั่นเองเนาะแถมสกิลดาเมจที่2นี่ก็รุนแรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับแถมยังมีดีบัฟลดหลบติดมาด้วยครับแล้วก็มีป่วนใบซึ่งส่งผลกับระบบพรสวรรค์ที่จะทำให้รอบแรกแม้คุณจะฆ่ามันไม่ตายแต่ถ้าหากติดใบเนี่ยรอบต่อไปลงดาเมจยังไงก็ตายแน่นอนครับเพราะว่าดั้งเดิมก็แรงอยู่แล้วยิ่งมีดาเมจเพิ่มเข้าไปอีกยังไงก็แตกแน่นอนครับสำหรับฝ่ายตรงข้ามถือว่าเป็นที่พึ่งพาของดาเมจให้กับทีมได้ดีมากๆเลยครับจากดาเมจท่าน้ำที่ห่างหายกันไปนานตัวนี้เป็นตัวแรกครับผมที่เราสามารถพึ่งพามันได้อีก1ครั้งนั่นเองซึ่งหากใครเจอปัญหาที่ปล่อยตัวแล้วไม่ค่อยออกสกิลนะครับผมเราก็แก้ปัญหาด้วยการใส่ค่าเกรดที่มีอัตราการออกสกิลก็ได้นวิธีบ้านๆนะครับหรือใครจะแก้ปัญหาแบบลีกระดับสูงก็ได้ก็คือเพิ่มศักยภาพบวกกับพรสวรรค์ขั้นที่2นั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วผมแนะนำว่าถ้าใครไหวควรจะต้องปลดพรสวรรค์ถึงระดับ2นั่นเองครับถึงจะใช้งานได้ดีมากๆเองเนาะแต่ถ้าใครรวยเนี่ยไประดับสุดท้ายเลยก็ได้เพราะว่ามันจะเพิ่มดาเมจไปอีก 400% ครับผมบอกด้วยว่าดาเมจนี่น่ากลัวจัดๆส่วนถ้าใครไม่ไหวนะครับผมเอาแค่พรสวรรค์ขั้นที่1ก็ดีมากแล้วนะครับหรือแค่ตัวมันดั้งเดิม9ดาวแม็กก็เก่งกาจมากแล้วนั่นเองนะครับทำให้เรนจุดนี้ผมมองว่าควรจะต้องมีติดใน ID กันไว้ครับเรียกได้ว่า need to have และการันตีติดเมตา 100% ครับเพราะว่าลีกตำนานขนาดคุณถั่วงอกเนี่ยนะเขายังรีบเปิดและปั้น9ดาวแม็กพรสวรรค์ตันมาใส่ในทีมทันทีเลยครับและอีกหลายทีมก็ปั้นมาเริ่มใช้งานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับใช้คู่กับจินซีเลยด้วยนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้พลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครนอยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย